แนวความคิดและวิธีมองโลกจากหนังสือเล่มนี้คือเพชรแห่งความคิดของปราชญ์ทั่วโลกและบุคคลที่มีชื่อเสียงนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมันเป็นเหมือนสมบัติล้ำค่าที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้และนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองเพราะแค่ไม่กี่ประโยคที่คุณได้ฟังอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล หยุดปิดกั้นความคิดของตัวเองด้วยคำว่าเป็นไปไม่ได้ก้าวออกมาจากกล่องใบเดิมๆแล้วมองใหม่มองให้เห็นความเป็นไปได้มากมายในโลกใบนี้สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าคิดพลิกชีวิตเขียนโดยคุณเชอร์มานรัตนพงษ์ตระกูลเธอได้รวบรวมคำคมที่เหล่านักปราชญ์หรือบุคคลที่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตได้กล่าวไว้เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาชีวิตของตัวเองเธอได้นำมันมาแบ่งปันให้กับทุกคนซึ่งคำคมในหนังสือเล่มนี้ได้ถูกแบ่งเป็นตอนๆมีทั้งชีวิตความสำเร็จความสัมพันธ์ความรักกำลังใจและความสุข ตอนที่1ชีวิตชีวิตคือความฝันสำหรับคนฉลาดคือเกมสำหรับคนโง่คือเรื่องตลกสำหรับคนรวยและคือเรื่องเศร้าสำหรับคนจนอย่ายอมให้ใครนิยามชีวิตคุณจงนิยามชีวิตตัวคุณเองความกังวลของเราไม่ได้เกิดจากคิดถึงอนาคตแต่เกิดจากความต้องการที่จะควบคุมมัน เริ่มต้นบนถนนที่ผิดพลาดพันเส้นดีกว่าใช้ชีวิตไปไม่ถึงไหนเพราะคุณรู้เส้นทางชีวิตคุณคือโอกาสจงลุกขึ้นไปค้นหามันชีวิตไม่คุ้มค่าที่จะใช้นอกจากมันจะถูกใช้เพื่อคนอื่นอิสรภาพคือความตั้งใจที่จะรับผิดชอบตัวเองการเปลี่ยนแปลงคือกฎของชีวิต และคนที่มองไปยังแค่อดีตหรือปัจจุบันจะพลาดอนาคตอย่างแน่นอนชีวิตนั้นง่ายมากแต่เรายืนกรานที่จะทำให้มันยุ่งยากเองคนที่กล้าใช้เวลา1 ชั่วโมงอย่างไร้ค่าคือคนที่ยังค้นไม่พบคุณค่าของชีวิตทุกคนต้องตายแต่ไม่ใช่ทุกคนที่ได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ราคาของสิ่งใดก็ตามคือปริมาณของชีวิตที่คุณแลกไปเพื่อมันอภิสิทธิ์ของเวลาชีวิตคือการเป็นตัวคุณสาระสำคัญอาจไม่ได้อยู่ที่ความยืดยาวของชีวิตแต่อยู่ที่เราใช้ชีวิตไปอย่างไรอย่าผ่านชีวิตไปจงเติบโตไปสู่ชีวิต ชีวิตไม่ใช่ปัญหาที่ต้องแก้ แต่คือความจริงที่ต้องลิ้มลอง เรื่องแย่สุดๆของชีวิตก็คือการมีทัศนคติที่แย่ คนส่วนใหญ่ไม่เคยเรียนรู้ว่าจุดมุ่งหมายหลักอย่างหนึ่งในชีวิตคือการมีความสุขกับมัน เราอยู่ที่นี่เพื่อเติมสิ่งที่เราสามารถเติมให้กับชีวิต ไม่ใช่เพื่อได้รับสิ่งที่เราสามารถได้รับจากชีวิตก้าวแรกที่สำคัญสู่การได้รับสิ่งที่คุณต้องการจากชีวิตคือตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไรไม่มีใครเป็นคนที่ล้มเหลวถ้าเขามีความสุขกับชีวิตการใช้ชีวิตของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยสิ่งที่ชีวิตมอบให้คุณ มากเท่ากับทัศนคติที่คุณมีต่อชีวิต การใช้ชีวิตของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณมากเท่ากับวิธีที่จิตใจของคุณมองสิ่งที่เกิดขึ้นใครก็ตามที่หยุดเรียนรู้คือคนแก่แต่ใครก็ตามที่ยังคงเรียนรู้จะไม่มีวันแก่คนที่มองโลกตอนอายุ50เหมือนกับตอนอายุ20เขาได้ใช้30 ปีในชีวิตของเขาไปอย่างไร้ค่า
เรื่องเศร้าของชีวิตคือเราแก่เร็วเกินไปและฉลาดช้าเกินไปปีที่ดีที่สุดของชีวิตคุณคือปีที่คุณตัดสินใจว่าปัญหาของคุณเป็นของคุณความลับของความสำเร็จคือการเรียนรู้ที่จะใช้ความเจ็บปวดและความสุขแทนที่จะยอมให้ความเจ็บปวดและความสุขใช้คุณถ้าคุณทำเช่นนั้น คุณจะควบคุมชีวิต ถ้าคุณไม่ทำ ชีวิตจะควบคุมคุณ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ชีวิตยุ่งเหยิง ความสัมพันธ์ซับซ้อน ผลลัพธ์ไม่แน่นอน ผู้คนไม่มีเหตุผล เราแต่ละคนต้องใช้ชีวิตเพื่อเป็นแบบอย่างให้คนอื่น กุญแจสู่ความเป็นอมตะคือใช้ชีวิตให้ควรค่าแก่การจดจำชีวิตเราทุกคนจบลงเหมือนกันแต่รายละเอียดที่ว่าเราใช้ชีวิตอย่างไรและตายอย่างไรเท่านั้นคือสิ่งที่แยกแยะคนคนหนึ่งออกจากคนอีกคนเป้าหมายหลักของชีวิตคือการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องคิดอย่างถูกต้องและทำอย่างถูกต้อง ชีวิตคุณคือผลงานของการกระทำของคุณ ไม่มีใครที่คุณจะกล่าวโทษได้นอกจากตัวคุณเอง ไม่มีความผิดพลาด ไม่มีความบังเอิญ ทุกเหตุการณ์คือพรที่เราได้รับเพื่อที่จะเรียนรู้จากมัน คุณต้องเสี่ยง เราจะเข้าใจปาฏิหาริย์ของชีวิตอย่างแท้จริง เมื่อเรายอมให้สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเท่านั้น ชีวิตมีอะไรมากกว่าการเร่งรัดมัน โอกาสที่จะค้นพบพลังที่ลึกกว่าในตัวเรา เกิดขึ้นเมื่อชีวิตดูเหมือนจะท้าทายที่สุด คนที่ไม่ได้เอาชนะความกลัวบางอย่างทุกวัน ไม่เคยเรียนรู้ความลับของชีวิต ชีวิตคือชุดของประสบการณ์ แต่ละประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้น แม้ว่าบางครั้งมันยากที่เราจะตระหนักถึงเรื่องนี้ เวลาคือเหรียญของชีวิตคุณ มันคือเหรียญเดียวที่คุณมี และคุณสามารถเลือกว่าจะใช้มันอย่างไร จงระวังอย่าให้คนอื่นใช้มันแทนคุณ เมื่อคุณย้อนมองกลับไปในชีวิตคุณ คุณจะพบว่าช่วงเวลาที่คุณได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง คือช่วงเวลาที่คุณได้ทำสิ่งต่างๆด้วยความรัก ผู้เล่นแต่ละคนต้องยอมรับไพ่ที่ชีวิตมอบให้ แต่เมื่อพวกมันอยู่ในมือแล้ว เขาหรือเธอต้องตัดสินใจว่าจะเล่นอย่างไรให้ชนะในเกม ชีวิตไม่มีความหมาย คุณคือผู้สร้างความหมายให้กับมัน คนเรามีสองทางเลือกในชีวิต คือยอมรับสภาพที่เป็นอยู่ หรือยอมรับความรับผิดชอบที่จะเปลี่ยนแปลงมัน ชีวิตไม่ยุติธรรม จงคุ้นชินกับมัน ชีวิตคือของขวัญ มันเสนออภิสิทธิโอกาส และความรับผิดชอบให้แก่เรา จงมอบบางสิ่งกลับคืน โดยการกลายเป็นในสิ่งที่มากขึ้น หากคุณใช้เงินอย่างสิ้นเปลืองคุณก็แค่หมดตัว แต่หากคุณใช้เวลาอย่างไร้ค่า คุณจะสูญเสียส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ ยิ่งทรายในนาฬิกาทรายของชีวิตเราลดลงเท่าไร เรายิ่งควรมองผ่านมันได้ชัดเจนขึ้นเท่านั้น ชีวิตคือศิลปะแห่งการวาดโดยไม่มียางลบ อิสรภาพหมายถึง คุณไม่ถูกกีดขวางที่จะใช้ชีวิตแบบที่คุณเลือก สิ่งใดก็ตามที่น้อยกว่านั้น คือรูปแบบของการเป็นทาส คุณต้องเข้าใจทั้งหมดของชีวิต ไม่ใช่แค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของมัน ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถสร้างในชีวิต คือการไม่หยุดกลัวที่จะทำสิ่งผิดพลาด คุณค่าหลักในชีวิตไม่ใช่สิ่งที่คุณได้รับ คุณค่าหลักในชีวิตคือสิ่งที่คุณได้เป็น จงทำทุกสิ่งในชีวิต ราวกับว่ามันคือสิ่งสุดท้ายที่คุณทำ สร้างสรรค์ดีกว่าเรียนรู้
การสร้างสรรค์คือสิ่งจำเป็นของชีวิตจงอดทนและเข้าใจชีวิตนั้นสั้นเกินไปที่จะอาฆาตหรือผูกพยาบาทชีวิตไม่ใช่สิ่งที่มันควรเป็นมันคือสิ่งที่มันเป็นวิธีที่คุณรับมือกับมันคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างชีวิตคือการเรียนรู้การต้องเปลี่ยนแปลง การยอมรับช่วงเวลาและเรียนรู้สิ่งที่ดีที่สุดจากมัน โดยไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป มันต้องใช้เวลาครึ่งชีวิต ก่อนที่คุณจะค้นพบว่าชีวิตคือโปรเจกต์ทำด้วยตัวเอง ชีวิตคือ 10%ของสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ และ 90%คือวิธีที่คุณตอบสนองมัน ปัญหาจริงๆก็คือการที่คุณคิดว่าคุณมีเวลา จุดจบที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตไม่ใช่ความรู้แต่คือการกระทำชีวิตคุณไม่ได้ดีขึ้นเพราะโอกาสแต่มันดีขึ้นเพราะการเปลี่ยนแปลงถ้าคุณเปลี่ยนวิธีที่คุณมองสิ่งต่างๆที่คุณมองจะเปลี่ยนไปคุณอยู่ในวันนี้ที่ซึ่งความคิดของคุณพาคุณมาคุณจะอยู่ในพรุ่งนี้ที่ซึ่งความคิดของคุณพาคุณไปทัศนคติคือสิ่งเล็กๆที่สร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ถ้าเราไม่เป็นอิสระจะไม่มีใครเคารพเราศิลปะของการใช้ชีวิตอยู่ที่การขจัดปัญหาน้อยกว่าการเติบโตไปกับมันถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเราจะไม่เติบโตถ้าเราไม่เติบโตเราไม่ได้กำลังใช้ชีวิตจริงๆบ่อยครั้งมากที่การเปลี่ยนแปลงตัวเองจำเป็นกว่าการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมชีวิตเป็นของคนที่มีชีวิตและคนที่มีชีวิตต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงมีแค่2 วันใน1 ปีที่ไม่มีอะไรสามารถเสร็จลุล่วงวันแรกเรียกว่าเมื่อวานอีกวันเรียกว่าพรุ่งนี้วันนี้คือวันที่ถูกต้องที่จะรักเชื่อทำและใช้ชีวิตให้มากที่สุดในชีวิตคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนหรือสถานการณ์ได้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นเท่านั้นจงตอบสนองอย่างฉลาดเราไม่ได้ฉลาดเพราะการจดจำอดีตของเราแต่เพราะความรับผิดชอบต่ออนาคตของเราคุณต้องรู้อดีตจึงจะเข้าใจปัจจุบันจุดหมายปลายทางของเราไม่ใช่สถานที่แต่คือวิธีใหม่ที่เรามองสิ่งต่างๆคุณไม่มีวันวางแผนอนาคตด้วยอดีตได้ตอนที่2ความสำเร็จช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดมักจะเป็นช่วงเวลาก่อนที่คุณจะเริ่มต้นจงไว้ใจตัวเองเพราะคุณรู้มากกว่าที่คุณคิดว่าคุณรู้ถ้าคุณไม่สามารถยอมรับการแพ้คุณก็ไม่สามารถเอาชนะได้จงรู้ไว้ว่ามีแต่คุณเท่านั้นที่จะพาคุณไปในที่ที่คุณต้องการจะไปไม่มีใครอื่นคุณต้องรักตัวเองจริงๆเสียก่อนจึงจะทำสิ่งใดก็ตามในโลกนี้ให้สำเร็จได้ไม่มีสิ่งยิ่งใหญ่ใดๆมีจุดกำเนิดมาจากการไม่กล้าคิดใหญ่คุณไม่ได้กลายเป็นสิ่งที่คุณต้องการแต่คุณกลายเป็นสิ่งที่คุณเชื่อถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้คุณอาจทำได้ถ้าคุณรู้ว่าคุณทำได้คุณจะทำได้คุณจะลังเลในตัวใครก็ได้แต่อย่าลังเลในตัวเองหน้าที่ในชีวิตเราไม่ใช่การประสบความสำเร็จแต่มันคือการล้มเหลวต่อไปด้วยกำลังใจที่ดีความสำเร็จไม่ได้ถูกวัดจากที่ที่เราไปถึงในชีวิตมากกว่าเท่ากับอุปสรรคที่เราเอาชนะได้จงยอมรับความท้าทายแล้วคุณอาจรู้สึกถึงความเบิกบานของชัยชนะ
ถ้าปราศจากเป้าหมายและแผนการที่จะไปให้ถึงคุณก็เหมือนเรือที่ล่องออกไปโดยปราศจากจุดหมายปลายทางคนที่คิดว่าเขาคือคนที่มีความสุขที่สุดเขาเป็นเช่นนั้นจริงๆแต่คนที่คิดว่าเขาคือคนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่โง่ที่สุดทำเสร็จย่อมดีกว่าสมบูรณ์แบบความไม่สมบูรณ์แบบคือความสวยงามความบ้าคืออัจฉริยภาพและการเป็นในสิ่งที่น่าหัวเราะย่อมดีกว่าการเป็นในสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายอย่ากลัวที่จะไปอย่างช้าๆแต่จงกลัวที่จะยืนอยู่เฉยๆพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์สามารถช่วยชีวิตคุณได้คุณจะได้รับทุกสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตถ้าคุณช่วยเหลือคนมากพอให้พวกเขาได้รับสิ่งที่พวกเขาต้องการคนที่ไม่กล้าพอที่จะเสี่ยงจะทำอะไรไม่สำเร็จเลยในชีวิตถ้าเราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจในทิศทางของความฝันของเราและพยายามที่จะใช้ชีวิตแบบที่เราจินตนาการไว้เราจะพบความสำเร็จอย่างไม่คาดคิดในชั่วโมงธรรมดาจงสร้างตัวตนที่คุณมีความสุขที่จะอยู่ด้วยไปตลอดชีวิตไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในชีวิตจงอยู่ท่ามกลางคนฉลาดที่พร้อมจะโต้เถียงกับคุณถ้าคุณต้องการบรรลุเป้าหมายในชีวิตคุณต้องเริ่มด้วยความมุ่งมั่นถ้าคุณไม่สร้างความฝันของตัวเองคนอื่นจะจ้างคุณเพื่อช่วยสร้างความฝันของพวกเขาคนใจใหญ่พูดคุยถึงความคิดคนใจปานกลางพูดคุยถึงเหตุการณ์คนใจเล็กพูดคุยถึงคนอื่น20ปีนับจากนี้คุณจะผิดหวังกับสิ่งที่คุณไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่คุณทำถ้าคุณไม่ให้ความสำคัญกับเวลาของคุณคนอื่นก็จะไม่ให้มันเหมือนกันสิ่งที่เราเลือกแสดงให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของเรามากกว่าความสามารถของเรายิ่งนักถ้าคุณต้องการบางสิ่งอย่ารอคอยมันจงสอนตัวเองให้ไม่อดทนต่อความต้องการที่จะประสบความสำเร็จไม่มีใครสามารถทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อยถ้าคุณไม่ยินยอมสิ่งเดียวที่ยืนอยู่ระหว่างคุณและความฝันของคุณคือความตั้งใจที่จะพยายามและความเชื่อว่ามันเป็นไปได้จริงๆถ้าคุณต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ถาวรหยุดโฟกัสที่ขนาดของปัญหาของคุณและเริ่มโฟกัสที่ขนาดตัวตนที่คุณอยากเป็นความท้าทายคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตน่าสนใจและการเอาชนะมันคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายการแก้แค้นที่ดีที่สุดคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่คนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้คือคนที่ลุกขึ้นและมองหาโอกาสที่พวกเขาต้องการและถ้าพวกเขาไม่พบมันพวกเขาจะสร้างมันขึ้นมาเองถ้าโอกาสไม่เคาะประตูจงสร้างประตูขึ้นมาเองเวลาที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางลมก็แค่ปรับการล่องเรือของคุณความฝันทุกอย่างของเราสามารถกลายเป็นจริงถ้าเรามีความกล้าที่จะไล่ตามฝันคนที่มีเหตุผลจะปรับตัวตามโลกคนที่ไม่มีเหตุผลยืนกรานที่จะพยายามปรับโลกมาสู่ตัวเขาด้วยเหตุนั้นความก้าวหน้าจึงต้องอาศัยคนที่ไม่มีเหตุผลความเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ความก้าวหน้าคือทางเลือกทุกสิ่งที่คุณต้องการมันก็ต้องการคุณเช่นกันแต่คุณจำเป็นต้องลงมือทำเพื่อให้ได้มันมาคนมากมายใช้ชีวิตผ่านไปและรอคอยให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นแทนที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเป็นไปไม่ได้
คือคำพูดคำใดที่ถูกโยนไปรอบๆโดยคนเล็กๆที่พบว่ามันง่ายกว่าที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่พวกเขาได้ถูกมอบให้แทนที่จะค้นหาพลังที่พวกเขามีอยู่เพื่อเปลี่ยนแปลงมันเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ความจริงแต่มันคือความเชื่อความสามารถอาจพาคุณไปยังจุดสูงสุดแต่อุปนิสัยคือสิ่งที่รักษาคุณไว้ที่นั่นหยุดมองอุปสรรคเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณจึงทำไม่ได้จงมองมันเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณจึงทำได้หนทางสู่ความล้มเหลวอาจมีได้หลายวิธีแต่หนทางสู่ความสำเร็จนั้นมีเพียงวิธีเดียว ความอิจฉาริษยา มันก็แค่ภาษีที่คุณจ่ายให้กับความสำเร็จ อย่าปรึกษาเรื่องความกลัวของคุณ แต่จงปรึกษาเรื่องความหวังและความฝันของคุณ อย่าคิดถึงความผิดหวัง แต่จงคิดถึงศักยภาพของคุณที่ยังไม่ถูกเติมเต็ม อย่านึกถึงสิ่งที่คุณพยายามและล้มเหลว แต่จงนึกถึงสิ่งที่ยังเป็นไปได้ที่คุณจะทำ ถ้าคุณไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ คุณคงจะไม่ประสบความสำเร็จ คนที่กล้าเสี่ยงที่จะไปไกลเท่านั้น ที่สามารถค้นพบว่าคนคนหนึ่งสามารถก้าวไปได้ไกลแค่ไหน ความฉลาดที่ปราศจากความทะเยอทะยาน เปรียบดั่งนกที่ไร้ปีก วิธีเดียวที่จะค้นพบขีดจำกัดของความเป็นไปได้คือ การก้าวเข้าไปยังความเป็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับคนที่จะพยายาม ยิ่งอุปสรรคหนักหนาเท่าไร การเอาชนะมันก็ยิ่งน่าภาคภูมิใจเท่านั้น ความอ่อนแอที่สุดของเราอยู่ในการล้มเลิก วิธีที่แน่นอนที่สุดที่เราจะประสบความสำเร็จคือพยายามอีกครั้งเสมอ ชีวิตที่แข็งแรงถูกกระตุ้นโดยเป้าหมายที่มีพลัง เงินจะไม่สร้างความสำเร็จ แต่อิสรภาพที่จะหาเงินจะสร้างมัน คนที่ประสบความสำเร็จ คือคนที่มีโอกาสและคว้ามันไว้ คนที่ประเมินค่าตัวเองต่ำ จะถูกคนอื่นประเมินค่าต่ำต้อยเช่นกัน วิสัยทัศน์ที่ปราศจากการกระทำคือฝันกลางวัน การกระทำที่ปราศจากวิสัยทัศน์คือฝันร้าย มีความผิดพลาดสองอย่าง ที่เราสามารถสร้างบนถนนสู่ความจริง 1. คือการไม่ไปให้สุดทาง และ 2. คือไม่เริ่มต้นเลย จงใช้พลังที่คุณมีอยู่ให้เต็มที่ที่สุด และยอมรับสิ่งอื่นๆตามที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่คนอื่นพูดว่าคุณทำไม่ได้ ลองพยายามดูแล้วคุณจะพบว่าคุณทำได้ ศิลปะของการเป็นคนฉลาด คือการรู้ว่าอะไรที่ควรมองข้าม คนฉลาดจะสร้างโอกาสมากกว่าที่เขาพบ ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ การไม่ทำอะไร เพราะคุณคิดว่าคุณทำได้แค่เล็กน้อยเท่านั้น ถนนสู่ความสำเร็จ อยู่ในระหว่างการก่อสร้างเสมอ คนคนหนึ่งจะถูกกำจัด โดยความคิดที่เขาเลือกเท่านั้น ถ้าเราจะเริ่มต้นที่ความแน่นอน เราจะลงเอยที่ความลังเล แต่ถ้าเราพอใจที่จะเริ่มต้นที่ความลังเล เราจะลงเอยที่ความแน่นอน การต่อสู้ที่ยากที่สุดที่คุณจะต้องต่อสู้ คือการต่อสู้ที่จะเป็นตัวของคุณเอง คนที่คิดบวก มองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็น รู้สึกถึงสิ่งที่สัมผัสไม่ได้ และบรรลุผลสำเร็จในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ความฝันไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นเมื่อคุณหลับ ความฝันคือสิ่งที่ไม่ยอมให้คุณหลับ เวลาถูกต้องเสมอที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง ใช้ความอุตสาหะอีกนิด ความพยายามอีกหน่อย แล้วสิ่งที่ดูเหมือนเป็นความล้มเหลวที่สิ้นหวังอาจกลายเป็นความสำเร็จที่รุ่งโรจน์ ไม่ว่าคุณจะพยายามทำอะไร ถ้าทัศนคติของคุณแย่ คุณก็จะทำได้แย่
จงเชื่อในตัวเองแม้จะไม่มีใครเชื่อในตัวคุณ หัวใจของคุณคือสิ่งที่คุณเป็น สิ่งอื่นทั้งหมดตามมาทีหลัง อย่ากังวลถึงความล้มเหลว จงกังวลถึงโอกาสที่คุณพลาดเมื่อคุณไม่แม้แต่ลองทำ เราไม่สามารถกลายเป็นสิ่งที่เราต้องการ โดยการยังคงเป็นสิ่งที่เราเป็นอยู่ เป้าหมายคือเชื้อเพลิงในเตาหลอมของความสำเร็จ ถ้าคุณไม่มีความหลงใหลให้กับบางสิ่ง คุณไม่ควรทำมันตั้งแต่ทีแรก ความคิดนั้นอายุสั้น คุณต้องลงมือทำก่อนวันหมดอายุ จงทำสิ่งที่คุณรู้สึกในหัวใจว่าถูกต้อง เพราะยังไงคุณก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว ความกล้าคือการทำสิ่งที่คุณกลัว จะไม่มีความกล้านอกจากคุณจะกลัว เป็นนายคนอื่นคือความเข้มแข็ง เป็นนายตัวเองคืออำนาจที่แท้จริง คุณไม่เคยแก่เกินไป ที่จะตั้งเป้าหมายเพิ่มหรือสร้างความฝันใหม่ มันยากที่จะพูดว่าอะไรเป็นไปไม่ได้ เพราะความฝันของเมื่อวานคือความหวังของวันนี้ และคือความจริงของพรุ่งนี้ อนาคตเป็นของคนที่เชื่อในความสวยงามของความฝันของพวกเขา การแต่งตัวของเรา มีผลต่อวิธีที่เราคิด วิธีที่เราแสดงออก และวิธีที่คนอื่นตอบสนองต่อเรา ถ้าคุณสามารถทำแค่สิ่งหนึ่งได้ดี ใครบางคนจะต้องการคุณ ที่สมบูรณ์แบบที่จะเริ่มต้น คือที่คุณอยู่ในขณะนี้ ความอดทนและเวลา ช่วยได้มากกว่าเรี่ยวแรงและความหลงใหล คุณอาจล่าช้า แต่เวลาจะไม่รอคุณเลย จนกว่าคุณจะมองเห็นคุณค่าของตัวคุณ คุณจะมองไม่เห็นคุณค่าของเวลาของคุณ จนกว่าคุณจะมองเห็นคุณค่าของเวลาของคุณ คุณจะไม่ทำอะไรกับมัน เวลาคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด และเวลาคือสิ่งที่เราใช้ได้แย่ที่สุด ตอนที่ 3 ความสัมพันธ์ ความรัก เพื่อนยอมรับคุณในแบบที่คุณเป็น พิจารณาดูว่ามันยากแค่ไหนที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วคุณจะเข้าใจว่าคุณมีโอกาสน้อยแค่ไหนที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่น จงเป็นในสิ่งที่ดีเยี่ยม จนพวกเขาไม่สามารถมองข้ามคุณ วิธีที่คุณปฏิบัติต่อตัวเอง ตั้งมาตรฐานให้แก่คนอื่น เวลาที่คบหากับผู้คน จงจำไว้ว่า คุณไม่ได้คบหากับสิ่งมีชีวิตแห่งตรรกะ แต่คือสิ่งมีชีวิตแห่งอารมณ์ ในที่สุดคุณก็จะตระหนักว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้อยากทะเลาะเบาะแว้ง แต่พวกเขามองหาคนที่พวกเขาจะยอมจำนนให้ สิ่งสำคัญในความเป็นเพื่อนแท้ คือการยอมให้เพื่อนพลั้งพลาดได้บ้าง จงปฏิบัติต่อทุกคนที่คุณพบราวกับว่า พวกเขาจะตายตอนเที่ยงคืน เพิ่มความเอาใจใส่ และความเข้าใจให้แก่พวกเขาเท่าที่คุณสามารถทำได้ และทำโดยไม่คิดถึงสิ่งตอบแทน แล้วชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จงยุ่งกับการปรับปรุงและพัฒนาชีวิตตัวเอง คุณจะได้มีเวลาไม่มากนักที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น เราไม่สามารถถูกเรียกว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนี้ได้ ถ้าไม่มีเพื่อนสักคนที่ชอบเรา คุณได้รับการปฏิบัติจากคนอื่นในชีวิตนี้ ด้วยวิธีที่คุณสอนพวกเขาให้ปฏิบัติต่อคุณ สิ่งที่เหนื่อยที่สุดในชีวิต คือการเป็นคนที่ไม่จริงใจ สิ่งที่คนอื่นปฏิบัติต่อคุณคือกรรมของพวกเขา สิ่งที่คุณตอบสนองต่อพวกเขาคือกรรมของคุณ ถ้าคุณมีแค่รอยยิ้มเดียวในตัวคุณ จงมอบมันให้กับคนที่คุณรัก
ความเป็นเพื่อนที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อความเงียบระหว่างคนสองคนไม่น่าอึดอัดเพื่อนเก่าที่เพิ่งพบกันอาจจะไม่ต้องเอ่ยคำใดๆพรอย่างหนึ่งของเพื่อนเก่าคือคุณสามารถทำตัวโง่ๆได้เมื่ออยู่กับพวกเขาจงจริงใจกับงานของคุณคำพูดของคุณและเพื่อนของคุณเพื่อนคือคนที่คุณสามารถโทรหาได้ตอนตีสี่อย่าอธิบายตัวเองเพื่อนของคุณไม่ได้ต้องการและศัตรูของคุณจะไม่เชื่อช่วงเวลาร้ายๆแสดงให้เห็นว่าใครที่ไม่ใช่เพื่อนแท้คุณสมบัติที่สวยงามที่สุดอย่างหนึ่งของความเป็นเพื่อนแท้คือการมอบความเข้าใจเพื่อที่จะได้รับความเข้าใจในการแก้แค้นเราจะเท่าเทียมกับศัตรูแต่ในการให้อภัยเราจะเหนือกว่ามันง่ายมากที่จะทำให้ใครบางคนแพ้แต่มันยากมากที่จะชนะใครบางคนความอ้างว้างที่โหดร้ายที่สุดคือการไม่มีเพื่อนแท้ก่อนที่คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียก่อนความใจดีคือการรักคนอื่นมากกว่าที่พวกเขาคู่ควรถ้าคุณไม่สามารถเป็นแสงอาทิตย์ให้ใครบางคนจงอย่าเป็นเมฆที่บดบังแสงอาทิตย์ของพวกเขาจงมองตัวเองให้ดีก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเพราะสิ่งที่ไม่ดีที่คุณเห็นในตัวพวกเขาจะเป็นบทเรียนให้แก่คุณเช่นกันเป้าหมายของเราไม่ใช่การกลายเป็นกันและกันแต่คือการรู้จักกันและกันเรียนรู้เพื่อจะมองเห็นอีกฝ่ายและเคารพในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็นความตายจบชีวิตแต่ไม่ใช่ความสัมพันธ์มีแต่เวลาที่เราไม่ได้ต้องการใครบางคนมากเกินไปเท่านั้นเราจึงสามารถมีความสัมพันธ์กับพวกเขาได้เวลาเดียวที่ความสัมพันธ์จะดีคือเวลาที่เรารักมันจริงๆเวลาที่คุณมองเห็นตัวตนของผู้ชายคนหนึ่งไม่ชัดเจนจงมองเพื่อนของเขาจงเลือกผู้ร่วมชีวิตของคุณอย่างระมัดระวังการตัดสินใจนี้จะกำหนด 90% ของความสุขหรือความทุกข์ของคุณผู้ชายไม่ได้ควบคุมโชคชะตาของเขาผู้หญิงที่อยู่ในชีวิตเขาควบคุมมันแทนเขาอย่ารักใครก็ตามที่ปฏิบัติต่อคุณดังเช่นคุณไม่มีอะไรพิเศษความรักไม่ใช่ความรู้สึกเสน่หาแต่คือความหวังที่จะให้คนที่เรารักพบเจอสิ่งที่ดีมากเท่าที่จะเป็นไปได้เมื่อคุณพบใครบางคนที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยได้ช่วงเวลาที่ทุกข์จะเกือบดีเท่าช่วงเวลาที่สุขเลยทีเดียวใบหน้าของผู้ชายคือชีวประวัติของเขาใบหน้าของผู้หญิงคือนิยายของเธอเราไม่ได้ค้นพบความหมายของชีวิตโดยลำพังเราค้นพบมันกับใครอีกคนเราพูดว่าความรักคือชีวิตแต่ความรักที่ไร้ซึ่งความหวังและความศรัทธาคือความตายที่ทรมานการตกหลุมรักและการมีความสัมพันธ์คือสองสิ่งที่แตกต่างกันคนที่เคยอกหักเท่านั้นจึงจะรู้ความจริงเกี่ยวกับความรักไม่มีใครที่ควรรู้สึกว่าเขาต้องยอมทิ้งส่วนสำคัญของตัวเองเพื่อทำให้ความสัมพันธ์คงอยู่ต่อไปได้ใครก็ตามที่รักด้วยความคาดหวังที่จะได้รับความรักคืนกลับมาคนคนนั้นกำลังเสียเวลาถ้าคุณแค่สามารถรักได้มากพอคุณก็สามารถเป็นคนที่มีอำนาจที่สุดในโลกความรักคือการจริงใจกับตัวเองตลอดเวลาจริงใจกับอีกฝ่ายตลอดเวลาบอกฟังเคารพความจริงและไม่เคยเสแสร้งความรักคือความจริงที่ไหนที่มีความรักที่ยิ่งใหญ่ย่อมมีปาฏิหาริย์เสมอความรักคือสิ่งที่ทำให้คุณยังมีชีวิตอยู่แม้ว่าคุณจะตายจากไปแล้ว
มันไม่สำคัญว่าคุณเป็นใครหรือมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรตราบใดที่ใครบางคนรักคุณถ้าคุณรักแล้วเจ็บปวดจงรักให้มากขึ้นถ้าคุณรักมากขึ้นแล้วเจ็บปวดมากขึ้นจงรักให้มากขึ้นอีกถ้าคุณรักมากขึ้นอีกแล้วเจ็บปวดมากขึ้นอีกจงรักมากขึ้นอีกจนกระทั่งมันไม่เจ็บปวดอีกต่อไป เราทุกคนกำลังตามหาคนพิเศษที่ใช่สำหรับเรา แต่ถ้าคุณผ่านความสัมพันธ์มามากพอ คุณจะเริ่มสงสัยว่าไม่มีใครที่ใช่ แค่รสชาติที่แตกต่างของสิ่งที่ไม่ใช่เท่านั้นเอง เวลาที่คุณรักใครบางคน คุณจะเรียกชื่อของเขาแตกต่างออกไป จงกล้าพอที่จะไว้ใจใครที่เรารักอีกครั้งและอีกครั้งเสมอ อย่าร้องไห้ให้กับคนที่จะไม่ร้องไห้ให้กับคุณ เรื่องเศร้าที่สุดของชีวิตไม่ใช่เราต้องตาย แต่คือเราหยุดที่จะรัก ความรักเป็นเจ้านายที่ดีกว่าหน้าที่ สักวันคุณจะพบใครบางคนที่พิเศษอีกครั้ง คนที่เคยมีความรักมักเป็นเช่นนั้น มันอยู่ในธรรมชาติของพวกเขา เวลาที่ใครบางคนอยู่ในหัวใจคุณ พวกเขาไม่เคยจากไปจริงๆ พวกเขาสามารถกลับมาหาคุณแม้ในเวลาที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น ความรักนั้นแสนสั้น แต่การลืมนั้นยาวนานเหลือเกิน การสูญเสียความสมดุลบางครั้งเพื่อความรัก คือส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตที่สมดุล ทุกครั้งที่คุณยิ้มให้กับใครบางคน มันคือการกระทำของความรัก คือของขวัญให้แก่ใครคนนั้น คือสิ่งสวยงาม เวลาที่คุณสะดุดล้มบนความรัก มันง่ายที่จะลุกขึ้น แต่เวลาที่คุณตกหลุมรัก มันเป็นไปไม่ได้ที่จะยืนขึ้นอีกครั้ง ความรักยังคงเป็นความรัก มันเป็นแค่รูปแบบเท่านั้น ความรักคืออำนาจที่ไม่เชื่อง เวลาที่เราพยายามควบคุมมัน มันจะทำลายเรา เวลาที่เราพยายามกักขังมัน มันจะทำให้เราตกเป็นทาส เวลาที่เราพยายามเข้าใจมัน มันจะทำให้เรารู้สึกหลงทางและสับสน ยิ่งเราตัดสินใจมากเท่าไรเราจะยิ่งรักน้อยลงเท่านั้น บางครั้งการพูดคุยกับใครบางคนที่ไม่มีอะไรเหมือนกับคุณ แต่คุณก็ยังหลงใหลในตัวเขาก็คือรูปแบบหนึ่งของความรัก สิ่งที่จำเป็นมากในความโรแมนติกคือความไม่แน่นอน จงสงสัยว่าดวงดาวคือไฟ สงสัยว่าดวงอาทิตย์เคลื่อนย้าย สงสัยว่าความจริงอาจคือการโกหก แต่อย่าสงสัยในความรัก เวลาที่เรารัก เรามักพยายามจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เวลาที่เราพยายามจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ทุกสิ่งรอบๆตัวเราก็ดีขึ้นตามไปด้วย เป็นไปไม่ได้ที่เราจะรักและฉลาด สิ่งที่ตรงข้ามกับความรัก ไม่ใช่ความเกลียด แต่คือความไม่สนใจ สิ่งที่ตรงข้ามกับศิลปะ ไม่ใช่ความน่าเกลียด แต่คือความไม่สนใจ สิ่งที่ตรงข้ามกับความศรัทธา ไม่ใช่ความไม่เลื่อมใส แต่คือความไม่สนใจ และสิ่งที่ตรงข้ามกับชีวิต ก็ไม่ใช่ความตาย แต่คือความไม่สนใจ ไม่มีความรักที่ปราศจากการให้อภัย และไม่มีการให้อภัยที่ปราศจากความรัก เรารักสิ่งที่เรารักเพราะสิ่งที่มันเป็น คนที่เห็นแก่ตัวไม่สามารถรักคนอื่น และไม่สามารถรักตัวเองด้วยเช่นกัน เราไม่ควรที่จะไม่มีความสุขที่ได้รัก แม้แต่ความรักที่ไม่ได้ความรักกลับคืนมาก็ยังมีสายรุ้งของมัน ตอนที่ 4 กำลังใจ เรียนรู้จากเมื่อวาน ใช้ชีวิตเพื่อวันนี้ หวังกับพรุ่งนี้ จงอดทนและแข็งแกร่ง
สักวันความเจ็บปวดนี้จะมีประโยชน์ต่อคุณ คุณไม่มีวันรู้ว่าคุณเข้มแข็งแค่ไหน จนกระทั่งการเข้มแข็งคือทางเลือกเดียวที่คุณมี เราต้องยอมรับความผิดหวังที่มีขอบเขต แต่ไม่มีวันสูญเสียความหวังที่ไม่มีขอบเขต คุณต้องยอมรับสิ่งใดก็ตามที่เข้ามา และสิ่งเดียวที่สำคัญคือคุณต้องเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้า และด้วยสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถให้ได้ ช่วงเวลาที่ยากลำบากไม่เคยอยู่นาน แต่คนที่แข็งแกร่งนั้นอยู่ทน คุณไม่เคยดีเท่าที่ทุกคนบอกคุณเวลาที่คุณชนะ และคุณไม่เคยแย่เท่าที่พวกเขาพูดเวลาที่คุณแพ้ ถ้าคุณพูดว่าคุณจะยอมแพ้แค่1 วินาที นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในชีวิต อย่ายอมให้ชีวิตทำให้คุณหมดกำลังใจ ทุกคนที่ไปถึงที่ที่เขาอยู่ล้วนเริ่มต้นจากที่ที่ต่ำกว่าทั้งนั้น ถ้าคุณไม่มีความมั่นใจในตัวเอง นั่นคือคุณพ่ายแพ้ถึง2 เท่าในการแข่งขันของชีวิต ชีวิตนั้นน่าสนใจมาก ที่สุดแล้วบางความเจ็บปวดที่หนักหนาที่สุดของคุณ จะกลายเป็นความเข้มแข็งที่สุดของคุณ มีผู้คนเข้ามาในชีวิตคุณอย่างน่าตกใจและน่าประหลาดใจ คุณพบเจอความสูญเสียที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณถูกปฏิเสธและคุณต้องเรียนรู้ว่าจะรับมือกับมันอย่างไร คุณจะลุกขึ้นในวันต่อไป และอยู่กับมันได้อย่างไร สักวันคุณจะมองย้อนกลับมาในช่วงเวลานี้ของชีวิตคุณ ว่าช่างเป็นช่วงเวลาที่หอมหวานของความโศกเศร้า คุณจะมองเห็นตัวเองคร่ำครวญและหัวใจคุณแตกสลาย แต่ชีวิตคุณก็ได้เปลี่ยนแปลงไป ความรู้สึกที่สามารถทำให้หัวใจคุณแตกสลาย บางครั้งก็เป็นความรู้สึกที่มาเยียวยาหัวใจคุณ ทุกสิ่งจะลงเอยด้วยดีในจุดจบ ถ้ามันไม่ลงเอยด้วยดีมันก็ยังไม่ใช่จุดจบ ความหวังคืออาหารเช้าที่ดี แต่มันคืออาหารเย็นที่แย่ สิ่งที่ทำให้คุณกังวลจะกลายเป็นเจ้านายคุณ ถ้าเรือของคุณไม่เข้ามา จงว่ายออกไปหามัน คุณเกิดมาพร้อมกับปีก แล้วทำไมจึงเลือกที่จะคลานไปตลอดชีวิต ชีวิตนั้นมีโอกาสที่พิเศษ มากเท่าที่คุณเลือกที่จะฉลองกับมัน มันไม่เคยสายเกินไป ไม่ว่าในนิยายหรือในชีวิตที่จะแก้ไข คุณสามารถมีทุกสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณตั้งใจที่จะล้มเลิกความเชื่อว่าคุณมีมันไม่ได้ ความผิดพลาดคือวิธีของชีวิตที่จะสอนคุณ ความยากลำบากในชีวิตคุณไม่ได้เข้ามาเพื่อทำลายคุณ แต่เพื่อช่วยให้คุณตระหนักถึงศักยภาพและพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ จงทำให้ความยากลำบากรู้ว่า คุณก็แข็งแกร่งเช่นกัน ถ้าคุณบินไม่ได้ จงวิ่ง ถ้าคุณวิ่งไม่ได้ จงเดิน ถ้าคุณเดินไม่ได้ จงคลาน แต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณต้องไม่หยุดที่จะไปข้างหน้า ทุกสิ่งจะเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้ามากกว่าที่จะหยุดอยู่ตรงนี้ เวลาที่ชีวิตทำคุณล้ม พยายามลงด้วยหลังของคุณ เพราะถ้าคุณสามารถมองฟ้าได้ คุณก็ย่อมสามารถลุกขึ้นได้อีกครั้ง ไม่มีใครที่พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดและเสียดายมัน จำไว้ว่า ทุกคนต่างทุกข์ทรมานในชีวิตของพวกเขาเอง แม้คุณจะมองไม่เห็นมัน แม้คุณจะคิดว่าพวกเขาผ่านมันมาได้อย่างง่ายๆ ปัญหาก็แค่โอกาสในชุดทำงาน ในแต่ละวันของคุณ จงอยู่รอบข้างคนที่คุณรัก คนที่กระตุ้นคุณ คนที่ให้กำลังใจคุณ และทำให้คุณรู้สึกดีที่เป็นตัวของตัวเอง การกระทำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งความศรัทธา
บางทีก็แค่การลุกขึ้นมาและเผชิญหน้ากับอีกวันหนึ่ง คุณไม่สามารถคาดหวังชัยชนะ แต่วางแผนแบบผู้แพ้ได้ แค่เพราะคุณเริ่มพยายามทำสิ่งที่ถูก ไม่ได้หมายถึงคนอื่นจะยอมให้คุณลืมสิ่งที่คุณเคยทำผิด จงมีกำลังใจ คุณไม่ใช่ภาระ ความบังเอิญหรือความผิดพลาด คุณเกิดมาเพื่อสิ่งที่ยอดเยี่ยม ที่คุณไม่สามารถจินตนาการว่าคุณจะพบเจอมัน ที่ซึ่งไม่มีวิสัยทัศน์ย่อมไม่มีความหวัง การใช้ชีวิตอย่างไร้ความหวังคือการหยุดใช้ชีวิต ความอ่อนแอไม่สามารถให้อภัยได้ การให้อภัยคือคุณลักษณะของคนเข้มแข็ง บางครั้งคุณก็ไม่ตระหนักถึงความเข้มแข็งของคุณ จนกระทั่งคุณเผชิญหน้ากับความอ่อนแออย่างที่สุดของคุณ ถ้าเราเงียบและพร้อมมากพอ เราจะพบสิ่งชดเชยในทุกความผิดหวัง มันไม่ใช่ภูเขาที่เราเอาชนะได้ แต่คือตัวเราเอง ถ้าคุณทำผิดพลาด ยังมีโอกาสอื่นๆสำหรับคุณเสมอ ความอ่อนแอของทัศนคติ กลายเป็นความอ่อนแอของตัวตน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งความเจ็บปวดของการอยู่ที่เดิมนั้นมากกว่าความเจ็บปวดของการเปลี่ยนแปลง เราต้องใหญ่พอที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ฉลาดพอที่จะเอากำไรจากมันและแข็งแกร่งพอที่จะแก้ไขมัน คุณไม่สามารถเอื้อมคว้าสิ่งใหม่ๆ ถ้ามือของคุณยังเต็มไปด้วยขยะของเมื่อวาน เขาว่ากันว่า เวลาเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ แต่จริงๆ แล้วคุณต้องเปลี่ยนแปลงมันด้วยตัวเอง ความเข้มแข็งไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คุณสามารถทำได้ มันเกิดจากการเอาชนะสิ่งที่คุณเคยคิดว่าคุณไม่สามารถทำได้ เป็นสิงโตแค่วันเดียวดีกว่าเป็นแกะไปตลอดชีวิต มีแต่คนที่ทรมาน สูญเสีย อดทนกับความทุกข์ยาก และล้มลุกคลุกคลานจากความพ่ายแพ้สู่ความพ่ายแพ้เท่านั้นที่รู้จักชีวิตอย่างแท้จริง ความเข้มแข็งของตัวตนไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าคุณอดทนได้มากแค่ไหน ก่อนที่คุณจะพ่ายแพ้เสมอไป แต่มันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าคุณอดทนได้มากแค่ไหนหลังจากที่คุณพ่ายแพ้ด้วย ความเข้มแข็งคือการรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะแข็งแรงตลอดเวลา ชีวิตมีหลายวิธีที่จะทดสอบความมุ่งมั่นของเรา ไม่ว่าจะโดยการที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหรือโดยการที่ทุกสิ่งเกิดขึ้นพร้อมกัน มีสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่เราทิ้งไว้ข้างหลังมากมายนัก เรามีความเข้มแข็งที่จะตัดสิน มอง และเข้าใจว่าความท้าทายคือบทเรียนที่จะเรียนรู้จากมัน บ่อยครั้งที่สุดที่ความแตกต่างของการชนะและการแพ้คือการไม่ล้มเลิก คุณมีอำนาจเหนือกว่าจิตใจคุณ ไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอก จงตระหนักถึงสิ่งนี้ แล้วคุณจะพบความเข้มแข็งของคุณ สุดท้าย สิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้เมื่อฝนตกก็คือปล่อยให้มันตก เมื่อคุณมาถึงปลายเชือก จงผูกปมและโหนต่อไป การอดทนกับคนอื่นคือความรัก การอดทนกับตัวเองคือความหวัง การอดทนกับพระเจ้าคือความศรัทธา รอยยิ้มของคุณคือวิธีเดียวที่จะแสดงให้พวกเขาเห็นว่า พวกเขาไม่ได้ชนะคุณ คุณสามารถอดทนและเอาชนะความเจ็บปวดได้ ถ้าคุณโอบกอดมัน ถ้าคุณปฏิเสธหรือกลัวมัน มันจะเพิ่มขึ้น อย่ากลัวความเปลี่ยนแปลง เพราะมันกำลังนำคุณไปสู่การเริ่มต้นครั้งใหม่ จงคาดคิดถึงปัญหา ดังเช่นมันคือส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของชีวิต และบอกย้ำคำพูดที่ปลอบโยนที่สุดกับตัวเอง สิ่งนี้จะผ่านไปเช่นกัน จำไว้ว่า บางครั้งไม่ได้รับสิ่งที่คุณต้องการคือโชคดีที่สุด ถ้าคุณอยากได้สิ่งที่คุณรัก คุณต้องอดทนกับสิ่งที่คุณเกลียดเสียก่อน บ่อยครั้งที่ความยากลำบากเตรียมพร้อม
คนธรรมดาสำหรับโชคชะตาที่ไม่ธรรมดาท้ายที่สุดแล้วคนที่ไม่เชื่อในอำนาจวิเศษจะไม่มีวันพบมันตอนที่5ความสุขจงมีความสุขกับสิ่งเล็กๆเพราะวันหนึ่งคุณอาจมองย้อนกลับมาและตระหนักว่ามันคือสิ่งใหญ่ถ้าคุณมองไม่เห็นเหตุผลที่จะเอ่ยขอบคุณมันคือความผิดของคุณเองมีแค่2เรื่องเศร้าในชีวิตเท่านั้นอย่างแรกคือการไม่ได้รับสิ่งที่เราต้องการอีกอย่างคือการได้รับมัน ถ้าคำสวดมนต์เดียวที่คุณพูดในตลอดชีวิตนี้คือคำขอบคุณ มันก็มากพอแล้ว ด้วยอารมณ์ขัน คุณสามารถทำให้ลมที่แรงที่สุดที่ชีวิตส่งมาให้เบาบางลง และเมื่อคุณค้นพบเสียงหัวเราะ ไม่ว่าสถานการณ์ของคุณจะเจ็บปวดแค่ไหนคุณก็จะอยู่รอดได้ คุณเปลี่ยนแปลงโลกของคุณได้ โดยการเปลี่ยนแปลงคำพูดของคุณ จงมีความสุขกับช่วงเวลานี้ ช่วงเวลานี้คือชีวิตคุณ3สิ่งที่จำเป็นมากต่อความสุขในชีวิตคือบางสิ่งที่จะทำบางสิ่งที่จะรัก และบางสิ่งที่จะหวัง การสร้างชีวิตที่มีความสุขไม่ต้องการอะไรมาก ทุกอย่างอยู่ในตัวคุณเอง ในวิธีที่คุณคิด มีความสุขเพียงอย่างเดียวในชีวิตนี้ คือการรักและการถูกรัก ชีวิตจริงของเรา มีความสุขเพราะเราคาดหวังว่าในไม่ช้ามันจะเป็นเช่นนั้นเป็นสำคัญ ความสุขที่มีเหตุผลที่สุด แน่นอนที่สุด และเผื่อแผ่ที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิต เกิดจากการมีความสุขที่เห็นคนอื่นโชคดี ความสุขในชีวิตนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณมากเท่ากับวิธีที่คุณมองมัน ส่วนหนึ่งของความสุขในชีวิตไม่ได้อยู่ในการต่อสู้ แต่อยู่ในการหลีกเลี่ยงมัน การยอมถอยอย่างฉลาด คือชัยชนะในตัวของมันเอง ความโกรธทำให้คุณตัวเล็กลง ในขณะที่การให้อภัย บังคับให้คุณโตขึ้นกว่าสิ่งที่คุณเคยเป็น ไม่มีใครควบคุมความสุขของคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง คุณมีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งใดก็ตามเกี่ยวกับตัวคุณ หรือชีวิตคุณที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลง ชีวิตนั้นสั้นเกินไปที่จะเป็นทุกข์ จงค้นพบความสุขในทุกสิ่งที่คุณเลือกทำ ทุกงาน ทุกความสัมพันธ์ บ้าน มันคือความรับผิดชอบของคุณที่จะรักมันหรือเปลี่ยนแปลงมัน ความสุขคือทิศทางไม่ใช่สถานที่ สิ่งเดียวที่ยิ่งใหญ่ที่คุณสามารถทำได้ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณวันนี้ คือการเริ่มขอบคุณ ขอบคุณสิ่งที่คุณมีเดี๋ยวนี้ จงสัญญากับตัวเองว่าจะเข้มแข็ง แล้วจะไม่มีสิ่งใดรบกวนความสงบในจิตใจคุณได้ ความสงบในจิตใจ เกิดจากการไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงคนอื่น ถ้าคุณอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จงผูกมันไว้กับเป้าหมายไม่ใช่คนหรือสิ่งของ บางครั้ง ความสุขของคุณอาจเป็นที่มาของรอยยิ้มของคุณ แต่บางครั้ง รอยยิ้มของคุณก็อาจเป็นที่มาของความสุขของคุณได้ ความสุขที่ถูกแบ่งปัน คือความสุขที่ถูกเพิ่มเป็น2เท่า เราทุกข์เท่ากับที่เราคิดว่าเราเป็น ชีวิตคืออายุสำหรับคนที่ทุกข์ และคือช่วงเวลาสำหรับคนที่สุข ความทุกข์เกือบทุกครั้ง เป็นผลมาจากความคิด ความสุขขึ้นอยู่กับตัวเราเอง เราตั้งใจที่จะลืมว่า ความสุขไม่ใช่ผลจากการได้ในสิ่งที่เราไม่มี แต่คือการรับรู้และสำนึกถึงสิ่งที่เรามี จงนับชีวิตของคุณด้วยรอยยิ้มไม่ใช่น้ำตา
จงเรียนรู้ที่จะให้ความสำคัญกับตัวเอง ซึ่งหมายถึงจงต่อสู้เพื่อความสุขของคุณ ความสุขคือผลพลอยได้จากความพยายามที่จะทำให้คนอื่นมีความสุข จงคิดถึงสิ่งสวยงามที่ยังมีอยู่รอบตัวคุณและมีความสุข เวลาที่ความสุขของใครบางคนคือความสุขของคุณ นั่นคือความรัก ไม่มีอะไรที่ทุกข์นอกจากคุณคิดเช่นนั้น และในอีกมุมหนึ่ง ไม่มีอะไรที่นำความสุขมาให้นอกจากคุณจะพอใจกับมัน ความสุขคือของขวัญ และเคล็ดลับคืออย่าคาดหวังมัน แต่จงเพลิดเพลินเวลาที่มันมาถึง ใครคือคนที่มีความสุขกว่ากัน คนที่กล้าฝ่ามรสุมชีวิตและใช้ชีวิต หรือคนที่อยู่อย่างปลอดภัยและเพียงแค่มีตัวตน ความสุขไม่ใช่บางสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นแล้ว มันเกิดจากการกระทำของคุณเอง จงมีความสุขกับชีวิตของคุณ โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่น เรามักมองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่คู่ควรกับการขอบคุณของเรามากที่สุด จงเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ ยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ และเอาตัวเองออกมาจากการไม่สามารถยอมรับอะไรได้ เมื่อคุณให้อภัย คุณไม่มีทางเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่คุณเปลี่ยนแปลงอนาคตอย่างแน่นอน เราไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ความสุข ถ้าเราไม่สร้างมันขึ้น มากไปกว่าที่จะใช้ความร่ำรวย ถ้าเราไม่สร้างมันขึ้น ทุกคนพูดว่า การให้อภัยคือความคิดที่สวยงาม จนกระทั่งพวกเขามีบางสิ่งที่ให้อภัย การมีความสุขไม่ได้หมายถึงทุกสิ่งที่สมบูรณ์แบบ มันหมายถึงคุณตัดสินใจที่จะมองข้ามความไม่สมบูรณ์แบบ จงเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งที่คุณมี ในขณะที่คุณแสวงหาทุกสิ่งที่คุณต้องการ ความสุขเกิดจากความสามารถที่จะรู้สึกอย่างลึกๆ สนุกอย่างง่ายๆ คิดอย่างเป็นอิสระ เสี่ยงชีวิตและเป็นที่ต้องการ ทุกฤดูนั้นสวยงามสำหรับคนที่แบกเอาความสุขไปด้วย การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คือพลังภายในของจิตวิญญาณ จงพูดและทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ แล้วความสุขจะติดตามคุณเหมือนดั่งเงาไม่มีวันสั่นคลอน ความสุขไม่ใช่ที่อื่น แต่คือที่นี่ ไม่ใช่ชั่วโมงอื่น แต่คือชั่วโมงนี้ ถ้าคุณอยากให้คนอื่นมีความสุข จงฝึกความเห็นอกเห็นใจ ถ้าคุณอยากมีความสุข จงฝึกความเห็นอกเห็นใจ อย่าให้ความสุขของคุณขึ้นอยู่กับบางสิ่งที่คุณอาจสูญเสียไป กิจกรรมสูงสุดที่มนุษย์สามารถทำคือการเรียนรู้ที่จะเข้าใจ เพราะการเข้าใจคือการเป็นอิสระ ความสุขสามารถถูกค้นพบแม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ถ้าเรารู้จักที่จะเปิดไฟเท่านั้น จงปลดปล่อยตัวเองจากการเป็นทาสทางจิตใจ ไม่มีใครนอกจากตัวเราที่สามารถปลดปล่อยจิตใจเราให้เป็นอิสระได้ จงอยู่กับปัจจุบันในทุกสิ่ง และรู้สึกขอบคุณทุกสิ่ง ความสุขไม่ใช่บางสิ่งที่จะพลัดเลื่อนไปยังอนาคต มันคือบางสิ่งที่คุณออกแบบเพื่อปัจจุบัน ความรู้สึกขอบคุณทำให้ทุกสิ่งที่เรามีนั้นเพียงพอ คนที่มีความสุขมีสองสิ่งที่เหมือนกัน พวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องการอะไร และพวกเขารู้ว่าพวกเขากำลังเดินทางไปหามัน จงรักหมดทั้งหัวใจ ประหลาดใจ เอ่ยขอบคุณและสรรเสริญ แล้วคุณจะค้นพบความสมบูรณ์ของชีวิตคุณ ถ้าคุณหดหู่ คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในอดีต ถ้าคุณกังวล คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในอนาคต ถ้าคุณรู้สึกสงบ คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ขอบคุณหนังสือดีๆ เล่มนี้ คิดพลิกชีวิต
ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ